ถ้าพูดถึงเวนิสคุณนึกถึงอะไรครับก็ต้องคลองน้ำสวยๆ เรือกอนโดล่าบรรยากาศโรแมนติก แล้วก็งานคาร์นิวัลหน้ากากสุดอลังการสิคะ ใช่ครับนั่นแหละเวนิสที่นักท่องเที่ยวรู้จักแต่วันนี้ Zero to Know จะพาคุณไปดูเวนิสอีกด้านที่เหมือนฉากหนังสายลับมากกว่าเมืองหวาน เอ้า เวนิสมีโหมดสายลับด้วยเหรอคะ ไม่ใช่น้อยนะครับ ในศตวรรษที่ 17 เวนิสคือหนึ่งในรัฐตำรวจที่ซับซ้อนที่สุดในยุโรป มีสายลับเต็มเมือง เดินปะปนอยู่ในตลาด ศาลา คาเฟ่ และไม่มีใครรู้ว่าคนไหนเป็นคนธรรมดา หรือคนของรัฐ โอ้โห โทนเปลี่ยนเลยค่ะ จากโรแมนติกเป็นความลับนี่ทันที มีเรื่องเล่าว่าชายสวมหน้ากากสีขาวกลุ่มหนึ่ง เดินลาดตระเวนเพื่อสอดแนมประชาชน แล้วรายงานให้รัฐบาล ฟังเหมือนลัทธิลึกลับใช่ไหมครับ ฟังเหมือนไซด์เควสในเกม Assassin's Creed มากกว่า แล้วเรื่องนี้จริงไหมคะ ตอบแบบตรงๆครับ จริง แต่ไม่ได้มีเป็นกองกำลังลับเดินเรียงแถวเหมือนในหนัง สิ่งที่เกิดขึ้นมันฉลาดกว่านั้น และพิลึกกว่าเยอะ ต้องเริ่มจากหน้ากากใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ เวนิสมีงานคาร์นิวัลยาวหลายเดือน จนการใส่หน้ากากกลายเป็นเรื่องปกติของชีวิตประจำวัน บางยุคใส่ได้ครึ่งปีเลยด้วยซ้ำ เมืองที่ให้ใส่หน้ากากได้ครึ่งปี แบบเดินไปซื้อปลาใส่หน้ากากสีขาวน่ะนะ ใช่ครับ และหน้ากากที่โดดเด่นที่สุดก็คือเบลต้าหน้ากากสีขาวโพลนไร้อารมณ์ มีคางแหลมยื่นออกมา แบบที่เห็นในโปสการ์ดนั่นน่ะเหรอคะ ใช่ครับ แต่ที่คุณอาจไม่รู้คือคางที่ยื่นออกมานั่นไม่ได้ทำให้ดูเท่เฉยๆ มันมีฟังก์ชันลับ 1. ทำให้เสียงก้องและทึบจำไม่ได้ว่าเป็นเสียงใคร 2. ผู้ใส่สามารถกินดื่มพูดได้โดยไม่ต้องถอดหน้ากาก โอ้โห นี่มันเครื่องมือพรางตัวของจริง ถูกต้องครับ แล้วพอทุกคน คนรวย คนจน ขุนนาง คนขายปลา ใส่หน้ากากเหมือนกันหมด คุณจะเดาได้ยังไงว่าใครเป็นใคร ก็เดาไม่ได้เลยสิคะ นี่มันสภาพสุ่มสายลับมาก เบื้องหลังความลับทุกอย่าง มีองค์กรหนึ่งชื่อว่าสภาสิบครับ องค์กรนี้มีอำนาจจับกุม สอบสวน ลงโทษ แบบไม่ต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมปกติ เป็นเหมือน CIA FBI และศาลเตี้ยรวมร่างกันในยุคเรเนซองส์ โห เวนิสนี่ทำโรแมนติกบังหน้าเฉยๆ แต่วิธีควบคุมเมืองคือโหดมากนะคะ ใช่ครับ และสภาสิบต้องการหูตาทั่วเมือง จึงใช้ประโยชน์จากวัฒนธรรมการสวมหน้ากากเต็มที่เลย งั้นชายหน้ากากขาวที่ลือกันคือใครกันแน่คะ มาจาก 3 กลุ่มใหญ่ครับ 1. บานาบตตี ขุนนางตกอับที่สอดแนมแลกเงิน พวกนี้เป็นขุนนางยากจนที่กฎหมายห้ามทำงาน ใช้แรงหรือค้าขาย เพราะจนจริงๆ ต้องไม่มีรายได้ แล้วรัฐก็ไปชวนพวกเขามาขายข่าวใช่ไหมคะ ใช่ครับ รัฐใช้พวกนี้เป็นสายลับ ชวนไปนั่งฟังในบ่อนริดโดโตในคาเฟ่และในประชุมลับต่างๆ แล้วเอาข้อมูลมาส่งสภาสิบแลกกับเงิน หน้ากากช่วยปิดบังเสื้อผ้าที่ขาดด้วยใช่ไหมคะ แบบรวยไม่รวยก็แยกไม่ออก ถูกครับ นี่คือการพรางตัวระดับสังคมเลย 2. Confidenti สายลับฟรีแลนซ์ คนกลุ่มนี้คือสายลับอิสระ จะเป็นพ่อค้า นักพนันโสเพณี คนเรือ ใครก็ได้ที่เข้าถึงข้อมูล เป็นเครือข่ายข่าวลับแบบกระจายทั่วเมืองเลยนะคะ ใช่ครับ และหลายคนสวมหน้ากากเพื่อไม่ให้ใครจำหน้าได้เวลาลอบฟัง 3. s b i r i ตำรวจลับของรัฐ ตำรวจลับของเวนิสก็ใช้หน้ากากด้วย เวลาไปตามสืบในตลาดหรือศาลา จะทำให้ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าหน้าที่ แบบนี้ประชาชนจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นตำรวจใครไม่ใช่ ไม่รู้ครับ และนั่นคือประเด็น แล้วถ้าสายลับได้ข้อมูลเขาจะส่งยังไงคะ ไม่มีอินบ็อกซ์ไม่มีไลน์นี่ แต่มีปากสิงโตครับ เป็นช่องแกะสลักรูปหน้าสิงโตตามกำแพง ใครมีเบาะแสอะไร คดีลับ นินทารัฐ ขุนนางโกง เพื่อนบ้านปกปิดรายได้ ก็หย่อนลงไปได้เลย อะไรนะคะ เมืองหน้ากากบวกตู้ร้องเรียนลับ เท่ากับเมืองสายลับทั้งระบบเลยนะคะ ใช่ครับ และจดหมายทุกฉบับถูกส่งตรงไปสภาสิบ ถ้าข้อมูลจริง คนผิดถูกลงโทษ ถ้าแจ้งเท็จ คนแจ้งด้วย เวนิสเลยเป็นเมืองที่ทุกคนระแวงกันเองแบบสร้างสรรค์ ดังนั้นกระบวนการชายหน้ากากผ้าจึงไม่ใช่กองกำลังลับที่เดินเป็นแถว แต่คือขุนนางตกอับ สายลับฟรีแลนซ์
ตำรวจลับและประชาชนทั้งหมดใช้หน้ากากเบาต้าเป็นเครื่องมือพรางตัวจนเกิดภาพลักษณ์ว่าเมืองเต็มไปด้วยชายหน้ากากปริศนาเดินสอดแนม เห็นหน้ากากเวนิสที่หลังนี่ต้องคิดแล้วค่ะว่าใครซ่อนอยู่ข้างในกันแน่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป